วันนี้มีความคืบหน้าคดีใหญ่จากทางอัยการนะครับนั่นก็คือคดีสืบเนื่องจากการสั่งไม่ฟ้องนายบอสอยู่วิทยาจากนั้นก็มีการสอบสวนโดยปปชแล้วก็มีการชี้มูลความผิดแล้วจากนั้นก็ส่งมาที่อัยการตอนแรกเนี่ยเห็นว่ามีข้อไม่สมบูรณ์แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันสั่งฟ้องเลยนะฮะคือเด็ดขาดมากนะแล้ววันนี้มีการแถลงข่าวโดยคุณประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการครับในฐานะโฆษกในนำแถลงสรุปก็คือกรณีคดีดังกล่าวสำนักงานอัยการสูงสุดรับดำเนินคดีอาญาฟ้อง8 คน8 ผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกรณีกับการช่วยเหลือบอสอยู่วิทยาให้ได้รับประโยชน์แล้วก็กลับคำสั่งเดิมจากสั่งฟ้องเป็นสั่งไม่ฟ้องนะ8 คนที่ถูกสั่งฟ้องวันนี้มีใครบ้าง1. พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นกรรมาธิการแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเช่นนี่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมาธิการกฎหมายสนช.2. พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐาน 3. พันตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีเมื่อครั้งเป็นพนักงานสอบสวนนครบาลทองหล่อพื้นที่เกิดเหตุเลยก็คือกรณีของบอสที่ขับรถชนตำรวจตายใช่แล้วหลังจากนั้นหนีคดีแล้วมีการสั่งฟ้องหนีคดีแล้วขอความเป็นธรรมขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกขอไปที่กรรมาธิการพลตำรวจเอกสมยศอยู่แล้วก็ได้มีการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วมีตำรวจไปอยู่ในห้องเปลี่ยนความเร็วคงจำกันได้ค่ะแล้วก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนพยานหลักฐานแล้วก็นำมาสู่การดำเนินคดีนำมาสู่การกลับคำสั่งเป็นสั่งไม่ฟ้องแล้วจากนั้นถูกรื้อคดีในยุครัฐบาลชุดที่แล้วเพราะแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรือมีอาจารย์วิชามหาคุณเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบจนในที่สุดปปชเนี่ยก็สอบไต่สวนมีความเห็นสั่งฟ้องชี้มูลความผิดแล้วก็ส่งมาที่อัยการเนี่ยมีนี้มีความเห็นสั่งฟ้อง8 คนพลเอกสมยศไม่รอดพลตำรวจตรีธวัชชัยพลตำรวจเอกวิรดลอันนี้พื้นที่นครบาลเลยก็คือทองหล่อนายเนตรนาคสุขตำแหน่งรองอัยการสูงสุดตอนนั้นแล้วเป็นคนที่สั่งไม่ฟ้องคุณเนตรนาคสุขคุณชัยนรงค์แสงทองอารามคนนี้เป็นพนักงานอัยการแต่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนายธนิตบัวเขียวอันนี้ร้องขอความเป็นคนที่ร้องขอความเป็นธรรมนายชูชัยหรือพิชัยเลิศพงศ์อดิศรสวกองตอนปัจจุบันนี้เป็นนายกอบจ.เชียงใหม่แล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.สายประสิทธิ์เกิดนิยมเป็นวิศวกรที่ไปประเมินเรื่องความเร็วแล้วก็เข้าไปในห้องเปลี่ยนความเร็วนั่นนี่8 คนทั้ง8 คนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับวันนี้เนี่ยอัยการสั่งฟ้องแล้ววันนี้คุณประยุทธ์เพชรคุณเนี่ยก็เปิดเผยว่าท่านอัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานอัยการเป็นผู้ฟ้องแล้วขั้นต่อไปจะเป็นยังไงในการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาทั้ง8อัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานในการสำนักงานปราบปรามการทุจริตนะครับเป็นผู้ฟ้องคดีและดำเนินคดีผู้ถูกกล่าวหาทั้ง8แทนอัยการสูงสุดและให้แจ้งคณะกรรมการปปช.ทราบในการรับดำเนินคดีอาญาดังกล่าวรับดำเนินคดีฟ้องรับดำเนินคดีฟ้องนะครับดังกล่าวเพื่อให้ดำเนินการส่งผู้ถูกกล่าวหาทั้ง8ให้อัยการสูงสุดนะครับเพื่อฟ้องและส่งตัวไปยังศาลโดยให้ส่งตัวไปยังสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตเพื่อฟ้องคดีภายในอายุความตามกฎหมายต่อไปนี่คือเป็นเบ็ดเสร็จจบแล้วไม่มีการร้องขอเสร็จสิ้นการสั่งคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเป็นกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีการนะครับเปลี่ยนแปลงสำนวนและมีการลดความเร็วนะครับในการเกิดเหตุขับรถชนคนตายของนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยานะครับโดยเฉี่ยวชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐถึงแก่ความตายเมื่อ3 กันยายน ปี 2555 นะครับสรุปง่ายๆก็คือในส่วนของอัยการไม่มีสอบเพิ่มเติมอะไรแล้วสั่งฟ้อง
นะแล้วหลังนี้ปปชก็ต้องนำตัวไปนะเข้าสู่ศาลปราบโกง ค่ะ นะเพราะกรณีเกี่ยวข้องกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เขาไปช่วยด้วย แต่ละคนมีข้อหาต่างกันออกไปนะครับ ค่ะ นะแล้วในรายละเอียดที่น่าสนใจก็คือว่าคนอื่นๆนะที่ก่อนหน้านี้ถูกสอบนะพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกนะพันตำรวจเอกวิวัฒน์สิทธิสรเดชสองคนนี้ปปชกันไว้เป็นพยาน อ๋อ พลตำรวจโทมนูเมฆหมอก ที่บอกไปคุยกันในห้องท่าน นั่นแหละ คงจะมีหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้มัดได้ การไว้เป็นพยาน กันไว้เป็นพยาน อ่า นะแล้วก็คนอื่นๆ พันตำรวจโทปัณพลนามเมืองนะพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตรพลอากาศโทสุรเชษฐ์ทองสลวยสามท่านนี้ปปชมีมติส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามปวิอาญาต้องไปพนักงานสอบสวนนะส่วนพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ ตอนนั้นเป็นตำรวจแล้วสั่งไม่ฟ้องแล้วส่งไปตำรวจไม่แย้งทำยังไงส่งเรื่องไปผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอน เพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตเพราะมีความผิดไม่ร้ายแรงนะส่วนนายธานีอ่อนละเอียดนะพันตำรวจโททรงวุฒินะนายวรพลโสคติยานุรักษ์อาจารย์วรพล ค่ะ คุณอุษาชูศิลป์นางสาวนัทนิชาทองชื่น คนเหล่านี้ปปชมีมติไม่ชี้มูลความผิดนะอันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมฮะแล้วอัยการวันนี้มีเอกสารข่าวออกมาเลย ค่ะ นะอัยการสูงสุดรับดำเนินคดีอาญาฟ้องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้ถูกกล่าวหาที่ 1กับพวกรวม8คนตามมติปปชฮะ ค่ะ นี่เป็นเอกสารข่าวแบบนี้เลยนะฮะเนื้อหาโดยสรุปอย่างที่เรียนไป แต่เพิ่มเติมสำนักข่าวอิสราครับไปเอาข้อมูลเชิงลึกมาสำนักข่าวอิสราบอกว่าก่อนหน้านี้นะทางอัยการเนี่ยบอกว่ามันมีข้อไม่สมบูรณ์นะแต่ปรากฏว่าพออัยการสูงสุดเป็นท่านปัจจุบันนะก็คือท่านอำนาจฮะท่านอำนาจคือคนนี้นะให้ดูโฉมหน้าท่านอัยการสูงสุดหน่อยนะท่านอำนาจคือคนนี้ฮะนะเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยมีการบอกว่ามีข้อไม่สมบูรณ์และตั้งคณะทำงานร่วมกัน2 ฝ่ายพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์แต่พอสำนวนมาถึงท่านอัยการสูงสุดอำนาจเจตเจริญรักพิจารณาแล้วมีคำสั่งดำเนินคดีไม่ต้องตั้งข้อไม่สมบูรณ์โอ้โหงานนี้นะอันนี้น่าสนใจมากอันนี้แหล่งข่าวจากสำนักข่าวอิสรา ค่ะ เป็นรายละเอียดเชิงลึกนะแล้วกรณีนี้เนี่ยที่เราเคยนำเสนอเอาไว้ อันนี้ในรู้ทันคดีโกงนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องว่าสั่งไม่ฟ้องแล้วไปที่ตำรวจผู้ช่วยผบตรไม่แย้ง ค่ะ นะแต่ว่าผิดไม่ร้ายแรงแล้วหลังจากนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเพราะอะไรเหตุฐานพยานหลักฐานไม่เพียงพอหรือดุลพินิจเป็นยังไงตอนนั้นยังไม่มีการชี้ขาดแต่มาถึงปัจจุบันนี้ปปชชี้มูลแล้วแล้วก็อัยการสั่งฟ้องแล้วก็เห็นว่าผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำเนี่ยมีการเอื้อประโยชน์นะแก่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาบางท่านก็โดน157 ค่ะ บางท่านก็สนับสนุนเจ้าพนักงานอัยการพนักงานสอบสวนให้ละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเอื้อประโยชน์แก่ผู้ต้องหาข้อหานี่ต่างกันออกไปนะครับนะอันนี้ที่เราเคยนำเสนอเอาไว้นี่เห็นไหมสั่งไม่ฟ้องอัยการแล้วตำรวจไม่แย้งแล้วคดีไปไม่ถึงศาล ค่ะ แล้วตอนนั้นที่เราบอกว่ากันตัวเล็กไว้เป็นพยานเพื่อให้สาวถึงตัวใหญ่ จะได้มัดแน่น แล้วในห้องเปลี่ยนความเร็วมีใครบ้างเนี่ยทอทงและอีก3 คนที่น่าสนใจมีบิ๊กตำรวจมีอัยการชอช้างมีทนายความนี่ฮะทั้งหมดเนี่ย5 คนนี่ที่น่าสนใจการสั่งการไม่มีชื่อของอาจารย์สอเสือพันตำรวจโททอทงเป็นผู้ที่ถูกไต่สวนด้วยเนี่ยกันตัวเล็กไว้เป็นพยานเพื่อจัดการสาวให้ถึงตัวใหญ่มาสเตอร์มายด์หรือไม่น่าสนใจใช่ไหมฮะนี่ครับดูถัดไปอีกครับในห้องเปลี่ยนความเร็วที่ว่านี้เพื่อที่จะปรับแต่งพยานหลักฐานนะนี่บิ๊กตำรวจอัยการชอช้างทนายอาจารย์สอเสือพันตำรวจโททอทงเมื่อ29 กุมภาพันธ์ 59ขมีขมันกันมากเกิดอะไรขึ้นในนั้นนะอัยการชอช้างมีบทบาทอย่างไร
ถึงขนาดว่าล่าสุดสำนักข่าวอิสลามว่ายื่นลาออกไปก่อน หลังจากที่ถูกกอนี่ให้สอบด้วย สอบวินัยร้ายแรงนายเนตรนาคสุข และให้สอบอัยการชอช้างด้วย ดูถัดไปครับ บทบาทของอัยการชอช้างทำหน้าที่อันนี้คือที่เราเคยนำเสนอว่าในห้องเปลี่ยนความเร็วนี่มีใครบ้างนะสุดท้ายนะอาจารย์สายประสิทธิ์ก็ไม่รอด ค่ะ นะแล้วอัยการชอช้างก็ไม่รอด ค่ะ แต่ย้ำนะฮะว่าทั้งหมดยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับนะยังไม่ได้ถูกพิพากษาว่ามีความผิด ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีในชั้นถัดไป ค่ะ ก็คือไปสู้ในชั้นศาล ค่ะ นะอันนี้เป็นคดีใหญ่เลย ทีนี้ความเห็นผมเนี่ยอันนี้คือเทปนะมีเทปเสียงด้วยนะ ในห้องเปลี่ยนความเร็วเนี่ยสำนักข่าวอิสลามเขาถอดมานะ เป็นเทปเสียง แล้วก็เปิดให้ฟังในรายการไปด้วยนะเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นเทปเสียงเลย ว่าใครพูดอะไร ค่ะ นะแต่ทีมงานเอาไมาให้ฟังหน่อยได้ไหมเมื่อสักครู่เนี้ย อ๋อ ก็เลยรู้ว่ามีใครบ้างในห้องนั้น มีหลักฐานมัดว่ามีใครบ้างในห้องนั้นนะเนี่ยลองฟังสั้นๆนะ ดีกว่าครับไปบวชพระที่วัดเทพก็มีอัยการพิเศษคนหนึ่งนะครับที่ผมจำชื่อท่านไม่ได้ครับจากรุ่นเนี่ยครับรุ่นที่2เนี่ยรุ่นที่ผมเพิ่งศึกมาเนี่ยครับ นี่ไง คือมันมีรายละเอียดหมดไงนะแล้วในที่สุดความเร็วก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนั้นจำได้มีพยานนะคนหนึ่งซึ่งตายอย่าง อุบัติเหตุที่เชียงใหม่ นะอะไรไหมจำได้ไหม จำได้ค่ะ โอ้มันมีเรื่องพันกันเยอะหลายเรื่องโอ้เล่ากันเป็นชั่วโมงเรื่องนี้ ลุงตู่สั่งให้สอบเพราะคิดว่ามันฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า เออ จำได้ นะ ค่ะ แล้วก็ในที่สุดก็เป็นไปตามที่อาจารย์วิชาเนี่ยสอบไปก่อนหน้านี้ว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบ ค่ะ นะสุดท้ายก็สั่งฟ้องไปเรียบร้อย โดยไม่บอกว่ามีข้อบกพร่องสำนวนเลยนะท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันปมเนี้ยทีนี้เอาต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ ค่ะ นี่คือคดีใหญ่นะเกิดขึ้นจากการสั่งไม่ฟ้องของอัยการเองนะ ค่ะ แล้วอัยการที่สั่งไม่ฟ้องนี่ถูกดำเนินคดี ทีนี้กลับไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดยุคปัจจุบัน มีคดีใหญ่อยู่2 คดีที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายผู้มีอำนาจรัฐในปัจจุบัน 1. คดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายก ค่ะ ก็คือท่านจะอุทธรณ์หรือเปล่า เป็นอำนาจของท่านอัยการสูงสุดนะครับ ตอนนี้ขอขยายเวลาคดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาติ ค่ะ ท่านจะอุทธรณ์หรือเปล่านะอันนี้คดีที่ 1 คดีที่ 2 ทีนี้ คดีนายทักษิณชินวัตรโดน112นะแจ้งข้อหาแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาที่นายทักษิณขอความเป็นธรรมมานะแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าจะพิจารณาอย่างไร ท่านอัยการสูงสุดจะมีความเห็นอย่างไร จะสั่งฟ้องตามความเห็นของท่านอัยการสูงสุดคนก่อนโน้น ค่ะ หรือจะกลับความเห็นเป็นสั่งไม่ฟ้อง เหมือนกรณีของบอสแล้วถ้าดูอย่างเคสนี้เนี่ยลองดูสิว่าจะทำยังไงทีนี้ ค่ะ นะคนที่เคยสั่งไม่ฟ้องชะตากรรมเป็นยังไงในเมื่อมันดูผิดปกติอ่ะแต่ว่าเคสของคุณทักษิณนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ข้อเท็จจริง ค่ะ นะท่านอัยการสูงสุดจะว่าอย่างไร มี2 คดีใหญ่ๆนะคะ 2 คดีใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกไง ค่ะ เอาเฉพาะที่เกี่ยวกับอดีตนายกโดยตรงนะก็คืออดีตนายกทักษิณกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ค่ะ นะอันนี้น่าสนใจมากฮะท่านอัยการสูงสุดท่านอำนาจ ซึ่งจริงๆท่านป่วยอยู่นะ ค่ะ แต่ป่วยก็ยังมาทำงานได้ เด็ดขาดมาก นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเอายังไงเรื่องคดีของอดีตนายก ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ